วัสดีค่ะทุกคนนี่คือช่วงใหม่ของใบบัวยาชื่อช่วงว่าโตไปด้วยกันนะคะคนที่เราจะโตไปด้วยกันคนแรกก็คือคุณอีฟมาริสาจากเพจ Above the Ma เราแทบไม่ชอบรูปตัวเองเลยเว้ยหรือต่อให้เราชอบเราก็ไม่กล้าลงรูปรู้สึกธรรมดาเกินไปจนไม่ชอบตัวเองวันหนึ่งที่มึงประสบความสำเร็จอะมึงไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยแบบฝีมือเว้ยมึงประสบความสำเร็จเพราะมึงหน้าตาดีเราต้องแบบพรูฟตัวเองตลอดเวลาว่าไม่คิดเลยนะว่าจะถ่ายรูปแนวเนี้ยเราแบบหน้าเรามันต้องถ่ายรูปแนวไหนคุยกับอีฟแล้วมันย้ำความล้มเหลวของตัวเองอะว่าแบบกูแม่งไม่สักเซสที่มาของรายการเลยนะว่าแบบแต่ละคนอะมันเติบโตไปด้วยกันจริงแต่มันไม่จำเป็นต้องเบ่งบานพร้อมกันอะนี่วันนี้พีแรกนะคะก็ยังงงๆอยู่ว่าแบบจะต้องคุยอะไรกันนะแต่ว่าคือจะบอกว่าอีฟแบบเป็นคนที่แบบเหมือนมีอิทธิพลกับชีวิตเฟิร์นมากที่สุดคนหนึ่งก็เลยแบบอยากพามาคุยด้วยกันแล้วใช่ไหมอ่ะมันแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากอีฟกลายเป็นแบบคุณแม่เต็มตัวโอ้ยมาแล้วเฮ้ยกันแล้วน่ารู้มันโซมมากเลยอย่าเพิ่งบีอยู่กับป้านี่บีเรารู้จักกันมากี่ปีแล้วนะเราว่าน่าจะเกิน10ปะถึงหรอ10จริงหรอ10น่าจะ10อีฟเป็นคนที่ใช้คำว่าแบบโตมาด้วยกันจริงๆคือชื่อรายการนี้แบบมาจากแบบเรากับอีฟที่ชอบคุยกันว่าแบบเราแม่งโตมาด้วยกันจริงๆว่ะมันเหมือนแบบมันผ่านช่วงเวลาหลายๆช่วงในชีวิตมาด้วยกันกว่าที่มันจะ settle down ได้อะมันแบบโหมันผ่านมาหลายช่วงจริงๆอีฟเนี่ยดังมากในเด็กดีเมื่อสมัย10กว่าปีที่แล้วเน็ตไอดอลเป็นเน็ตไอดอลที่ดังมาจากช่วงแบบไฮไฟฟ์อะไรอย่างงี้มั้งแล้วเขาก็ตามกันมาจุดเริ่มต้นของการเริ่มถ่ายรูปมันคือจากอะไรอะก็บีไงใช่เหรอมันเพราะเราจริงๆใช่ป่ะคือก่อนหน้านั้นไม่ถ่ายจริงๆเหรอใช่คือก่อนหน้านั้นจะต้องเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ซื้อกล้องเลยถามเพื่อนว่าแบบจะซื้ออะไรดีแล้วบีนางก็ใช้ฟูจิและนางก็บอกว่าแบบมันต้อง XT1 คือตอนนั้นแบบจำได้โคตรละเอียดแยกว่าแบบกึ่งกลางระหว่างจะไปเป็นเน็ตไอดอลแบบเฮ้ยสวยๆหรือว่าจะถ่ายรูปดีแล้วบีนางก็ใช้ทั้งกล้องฟิล์มใช้กล้อง XT1 มั้งแล้วเขาก็บอกว่าให้เราไป XT1 เลยแล้วพอเราได้ XT1 อ่ะเขาก็แบบพาไปออกทริปเราจำได้ว่ามันคือทริปลาดบุรีกับพี่แทนกับพาวด้วยทุกคนก็แบบใช้กล้องจริงจังพี่แทนเขาก็ถ่ายรูปใช่ไหมล่ะตอนนั้นพาวนางยังอินถ่ายรูปอยู่เลยถ่ายรูปกันแบบจริงจังมากๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบถ่ายรูปก็เลยติดมาแบบแล้วเราเบียก็มีความรู้เรื่องเลนส์เยอะมากระยะหรือนู่นนี่นั่นแล้วคือเราไม่เคยรู้อะไรเลยเราก็กลายเป็นแบบถ่ายรูปเพราะว่าบีมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบน่าตกใจมากแต่แบบใช่ถ่ายรูปเพราะว่าใบเฟิร์นให้ใช้ XT1 กล้องฟิล์มบีก็เป็นคนแนะนำให้ใช้เหมือนกันแต่คือทุกกล้องแหละก็แบบบีเป็นคนแบบเอายัดมือใส่ให้ใช้อีฟเอากล้องฟิล์มเราไปลองเว้ยเหมือนเราไปซาฟารีด้วยกันหรืออะไรสักอย่างอ่ะเราก็แบบไม่อยากใช้เราใช้ไม่เป็นเราไม่เคยใช้กล้องฟิล์มบีก็ใช้เลยอีฟต้องใช้นะอีฟต้องใช้นะรัน energy อย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนที่รู้จักกันแบบนี่ต้องใช้นะสีมันสวยมากเลยนะเหมือนแบบตอนแรกที่รู้จักอีฟแบบเป็นช็อตที่อีฟแม่งแบบเชี่ยคนนี้แม่งอะไรวะมันคือแบบเรื่องใหม่ในชีวิตมากเลยก็เจอกันครั้งเดียวบีขอมาบ้านเลยก็แบบกูตกใจมากไม่คือขอมาดูห่านคือตอนนั้นเหมือนกับว่าเราก็แบบเจออีฟใน IG แล้วก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเห็นเขาขายโคมไฟนี่ก็เลยทักไปแบบซื้อโคมไฟหน่อยค่ะอ้าวบ้านใกล้กันเลยอีนี่ก็แบบว่าเอาบ้านใกล้เหรอไปกินข้าวกันใช่ไปกินข้าวกันไหมอีฟมีห่านใช่ไหมเดี๋ยวเราไปบ้านอีฟนะแล้วนี่ก็แบบเอาไงดีอ่ะเข้ามาก็เฮ้ยบ้านนี้มีห่านบ้านนี้มีแมวสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณแม่บ้านนี้มีเต่าด้วยตอนนั้นเต่าใช่ก็แบบเหมือนแบบเราใบเฟิร์นก็คือรักสัตว์ก็ถ่ายรูปจนแบบนางก็พาเราพาตัวเราไปต่างประเทศครั้งแรกใช่ไม่แล้วก็มีทำเพจก็เริ่มจากเราบ้านเราบอกอีฟเนี่ยทำเพจเราจะได้ไปเที่ยวมันเริ่มมาจากแบบนี้เว้ยกลายเป็นว่าอีฟก็คือไปจริงจังกว่าเราแบบไปเรียนถ่ายรูปที่อังกฤษเลยอ่ะเป็นคนที่อยากทำอะไรและอยากทำจริงจังมากๆจะแบบออฟทุกอย่างแล้วก็มาโฟกัสกับเรื่องนั้นแล้วก็ต้องตั้งใจแล้วก็จะได้รู้ว่าตัวเองแบบไปสุดที่ตรงไหนชอบมันจริงหรือเปล่าถ่ายรูปตั้งแต่ก่อนไปเรียนอยู่แล้วอะเรียนมันเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราชอบมันเราทำมันได้อะไรเงี้ยฉันไม่รู้ตัวเลยว่าฉันถูกงอนอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งสารภาพเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนนี่เองอ่ะแบบน่าจะสักเดือนที่แล้วอ่ะพออีฟทำเพจใช่ป่ะแล้วทุกอย่างมันเหมือนแบบมันโตมาด้วยกันอ่ะตามชื่อรายการเลยว่าโตมาด้วยกันแล้วอยู่ๆวันนึงเรารู้สึกว่าแบบเรามองเห็นอีฟแบบเชี่ยไปไกลแล้วอ่ะไปไกลมากแบบจากที่แบบ
แม่งเราเริ่มมาก่อนอีกแล้วเราเป็นคนแบบพาแบบเฮ้ยเราต้องมาทางนี้ด้วยกันสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคืออีฟแบบไปจริงจังมากแล้วก็แบบวันนั้นเราแบบน่าจะเด็กกว่านี้เยอะอะแล้วเรารู้สึกว่าทำไมวะโตมาด้วยกันแต่วันนึงแบบอีฟแม่งไปแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเราแบบยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเราก็เลยรู้สึกมันคือนิสัยไม่ดีมากๆที่แบบรู้สึกแย่กับตัวเองแต่กลายเป็นว่าเราไม่อยากคุยกับอีฟเว้ยเรารู้สึกว่าถ้าเรามาวิเคราะห์ตอนนี้นะเรารู้สึกว่าคุยกับอีฟแล้วมันย้ำความล้มเหลวของตัวเองอะแบบกูแม่งไม่สักเซสก็เลยแบบไม่คุยกับอีฟก็พยายามทักมาเราก็จะตอบแบบตึงๆว่าตอนนั้นอะไม่รู้คือเรื่องเนี้ยจำไม่ได้จนเหมือนกับเมื่อไม่กี่เดือนเนี้ยก็คุยกันเรื่องนี้อีกทีเหมือนความสัมพันธ์เราแบบอยู่ด้วยกันข้างกันตลอดแต่มันไม่ได้คุยกันตลอดนะแต่ว่าแบบเรียกว่าแบบ 3-4 วันคุยกันทีหรือบางทีหายไปเป็นเดือนแต่กลับมามันแบบมันต่อติดตลอดแล้วมันก็เลยไม่คิดว่าแบบหายไปไหนอะไรเงี้ยมันมีประเด็นนึงแหละที่ทำให้เราแบบพูดเรื่องนี้กันขึ้นมาแต่ว่าเราบอกเลยว่าเราไม่รู้ตัวมันก็ไม่เชิงงอนนะมันคือความรู้สึกแบบโดนทิ้งอ่ะโคตรนิสัยไม่ดีเลยแต่ตอนนั้นแบบมีใหม่แล้วก็นัดกินข้าวกันหลายคนมีพี่พาวมีแทนด้วยมีพี่แทนมีพาวด้วยมีพี่พาวกับแทนด้วยกินข้าวเสร็จอีฟก็แจกโปสการ์ดให้ทุกคนเว้ยแล้วแบบอีฟก็ให้เราด้วยแล้วแบบเหมือนในโปสการ์ดมันเขียนว่าแบบไม่รู้ว่าช่วงนี้เหนื่อยหรือแบบเป็นอะไรหรือเปล่าแบบดูแบบบีเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้รู้ว่ารักแล้วก็แบบยังเป็นห่วงเสมออยากเห็นบีมีความสุขแล้วรู้สึกเหมือนโดนตบหน้าว่าใบเฟิร์นมึงเป็นอะไรทำไมมึงต้องรู้สึกแบบไม่ดีใจไปกับเพื่อนหรอวะแบบเพื่อนแม่งแบบได้ดีไปไกลแล้วเราต้องดีใจไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งนั้นมันก็ทำให้แบบเราได้สติขึ้นมาว่าเนี่ยคือชื่อที่มาของรายการเลยนะว่าแบบแต่ละคนอะมันเติบโตไปด้วยกันจริงแต่มันไม่จำเป็นต้องเบ่งบานพร้อมกันอะเหมือนดอกไม้ทุกดอกมันก็จะมีช่วงเวลาที่เบ่งบานของตัวเองอะหรือว่าแบบเพจชีวิตของคนเรามันแบบมันไม่ได้เท่ากันอะวันนึงที่แบบอีฟแบบบานแล้วอะมันคือแบบเรื่องที่น่ายินดีที่เราควรจะยินดีที่แบบหุ้ยดอกไม้นี้ได้เบ่งบานอะแล้วเราก็ต้องรู้ว่าแบบวันนึงมันก็จะถึงเวลาของเราแล้วมันก็จะไม่มีดอกไม้ที่เบ่งบานได้ตลอดวันนึงที่อีฟกลับมาหุบใหม่อะเราก็ยังเป็นต้นไม้ที่อยู่ข้างๆกันที่แบบเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยววันนึงมันจะถึงแบบช่วงที่เธอจะได้เบ่งบานอีกครั้งเราได้มองย้อนกลับไปว่ามันมีตอนไหนนะที่เราแบบทำอะไรไปที่ทำให้ใบเฟิร์นรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าที่บีรู้สึกเนี่ยมันอาจจะเกิดจากที่แบบนั่นแหละเราเริ่มต้นมาพร้อมกันแต่ว่าบีไม่ได้ตอนนั้นมันอาจจะแบบยังเด็กมากเลยไม่ได้แบบเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันมีเวลาของมันจริงๆซึ่งสิ่งนี้เราพยายามที่จะคุยกันอยู่ตลอดเลยเว้ยว่าแบบมันแค่ยังไม่ใช่เวลานั้นเองอะแล้วแบบพอมันถึงเวลาของมันก็มีความหมายเนอะในสิ่งที่เราแบบเฝ้ารอชีวิตเรามีหลายพาร์ทแล้วอีฟอยู่กับเรามา10 ปีเนาะมันก็จะเจอทุกพาร์ทอย่างในพาร์ทความรักอะใช่มันแบบมันเบ่งบานละตอนเนี้ยมันเคยแบบโอ้เป็นดอกไม้ที่แบบมึงไม่ได้เบ่งบานสักทีจนแบบแล้วอีฟก็อยู่เป็นเพื่อนเราตลอดแบบอีฟเป็นหนึ่งคนที่อย่างที่เราเฟิร์นพูดตั้งแต่แล้วแบบมีอิทธิพลกับชีวิตเฟิร์นมากเป็นหนึ่งคนที่เชฟชีวิตเฟิร์นให้แบบมาในทางนี้มาในเวนี้หรือมีความคิดแบบนี้หนึ่งอย่างที่อยากจะบอกก็คือเราไม่รู้ตัวเว้ยว่าความสำเร็จของเรามันอยู่ตรงไหนเราเลยไม่รู้เลยว่าแบบเรากำลังทำให้เพื่อนเรารู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าที่บีบอกว่าเราแบบดูเติบโตแล้วดูแบบประสบความสำเร็จแล้วแต่เราไม่ได้สัมผัสถึงเส้นนั้นอะเรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันก็ก้าวไปตามสเต็ปเราค่อนข้างมีเป้าหมายในระยะสั้นและระยะยาวเราเมื่อมันไปแตะเราก็ไม่ได้แตะแล้วเราด้วยความแบบฟินว่าแบบมันไปถึงตรงนี้แล้วแต่เราแค่คิดว่าแบบมันคือพาร์ทหนึ่งของชีวิตแต่ว่าด้วยความทะเยอทะยานของบีที่แบบเป็นคนที่มีเป้าหมายที่มันไกลมากมีเป้าหมายที่ไกลมีเป้าหมายที่ใหญ่ดังนั้นอ่ะมันไม่มีเป้าหมายระยะสั้นมันไม่มีเป้าหมายที่ทำให้ตัวเองรู้สึกชื่นใจได้แบบจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไปไม่ถึงสักทีแล้วการที่เราค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบ positive หรือว่ามองโลกในแง่ดีมันเลยทำให้เวลาที่เราเจอเรื่องที่หนักที่สุดเรายังบอกกับบีว่าเราโอเคมากเราไม่เป็นไรเขาเลยอาจจะเริ่มรู้สึกว่าแบบเขาแบบมีความสุขแล้วแต่จริงๆชีวิตเรามันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเราแค่แบบคิดว่าคนเรามันควรจะแบบเหมือนมีเป้าหมายที่ทำให้ตัวเองแบบมีความสุขในระยะสั้นได้ด้วยดังนั้นเราจะรู้สึกว่าเราแตะเส้นชัยได้บ่อยมากๆนั่นคือแบบอาจจะเป็นเพนหนึ่งของบีที่เราแบบมองเห็นตลอดเราแทบหาความสุขเล็กๆไม่เจอเลยอะมันเหมือนแบบอย่างที่อีพูดแหละว่าทำไมมันไม่ไปถึงตรงนั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์มันคือแบบเรากล้าพูดว่าบีเป็นแบบ perfectionist จริงๆอะมีเพนนี้เหมือนกันบ้างเกี่ยวกับแบบคุณค่าของงานที่มันผูกกับตัวเลขคอนเทนต์ครีเอเตอร์อ่ะมันมีปัญหาคล้ายๆกันตรงที่แบบว่าเราวัดคุณค่าของเราจากแบบ
ตัวเลขอะไม่ใช่ตัวงานด้วยนะเพราะตัวงานอะแน่นอนว่าเราต้องแบบชอบงานของเราอะอยู่แล้วอะแต่แบบว่าตอนนี้เฟิร์นกำลังมีเพนที่เกี่ยวกับการเอาคุณค่าตัวเองไปผูกกับตัวเลขแบบเยอะมากเกินไปเมื่อก่อนอะเฟิร์นชอบรูปตัวเองมากเลยนะช่วงที่เราแบบเริ่มถ่ายรูปมาด้วยกันไปไอซ์แลนด์ไปญี่ปุ่นไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเราชอบรูปตัวเองมากอะแต่ว่า สวยด้วยสวยมาก แต่ว่าวันนี้เราไม่เคยเราแทบไม่ชอบรูปตัวเองเลยเว้ยหรือต่อให้เราชอบเราก็ไม่กล้าลงรูปแล้วกลายเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอยากลงรูปสมมติเราชอบรูปหนึ่งมากๆอ่ะลงไปปุ๊บคนไลค์น้อยอ่ะคนแบบ engagement น้อยเรารู้สึกแบบเชี่ยแม่งอันนี้มันไม่ดีว่ะมันไม่ดี ไปแล้วจากคนอื่นใช่เราก็เลยแบบชอบรูปตัวเองน้อยลงแล้วถ่ายแต่สิ่งที่คิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยคนอื่นน่าจะชอบแต่พอคนไลค์น้อยอีกอะมันกลายเป็นว่าเรา loss มากเราแบบไม่เจอคิดว่ามันกำลังหนักมากจนทำให้เราน่าจะกลับมาเกือบถึงเส้นคำว่า depress อีกครั้งแล้วอะเมื่อก่อนจริงๆเราก็ลง IG ตลอดแหละแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ก็เหมือนกับว่าใช้ IG มานานแล้วคนก็กดไลค์เยอะเราเริ่มเครียดตอนที่คนเริ่มไลค์น้อยเหมือนกันเราก็เริ่มรู้สึกว่ารูปที่เราชอบคนไม่ไลค์เราก็เข้าใจไปว่ามันไม่ดีเราก็เลยลองดันทุลังลงรูปที่เราชอบแล้วสุดท้ายคนก็แบบไม่ได้ไลค์จริงๆด้วยแต่ว่าคนหนึ่งในแบบคนที่ไลค์อาจจะเป็นคนที่เราแบบ appreciate งานเขาอะเราก็เลยเริ่มรู้สึกค่อยๆตัดสิ่งนั้นออกเราเลยคิดว่าแบบก่อนอื่นอ่ะมันก็อาจจะต้องชอบงานตัวเองจริงๆแหละแต่ว่าตัวเลขมันส่งผลกับงานมีปัญหานี้เหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าทนต่อไปแบบนี้ไม่ได้อ่ะเราเลยพยายามที่จะลงอะไรที่ตัวเองอ่ะชอบก่อนเพราะว่าด้วยปัญหานี้เราเลยหายจากโซเชียลมีเดียไปสักพักหนึ่งเหมือนกันเราอ่ะเป็นคนที่เคยเป็นซึมเศร้ามาก่อนเราสิ่งเนี้ยมันโคตรจะทำร้ายจิตใจเลยถ้าเกิดว่าเราหายไปจากหน้าฟีดนานอ่ะมันก็จะไม่ปล่อยใช่มันก็จะไม่ปล่อยของเราให้คนอื่นเห็นอ่ะอัลกอริทึมมันทำร้ายเราแบบมากๆแล้วอารมณ์เรามันสวิงไปตามตัวเลขมากเลยนะเว้ยเราแม่งเหมือนจะไม่เป็นแต่ก็เป็นนะเว้ยแบบรูปนี้คนกดไลค์ก็รู้สึกสบายใจรูปนี้คนแบบไลค์น้อยมันก็แบบเฮ้ยมันมีอะไรสักอย่างมันมาสะกิดใจสุดท้ายเราก็เลยเลือกที่จะแบบออกไปทำงานอะไรที่ไม่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียสำหรับเราแบบควอลิตี้มันอยู่ที่ว่าเราชอบมันหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องนี้เราคุยกับใบเฟิร์นตลอดว่าเขายังทำตรงจุดนี้ไม่ได้เรารักมันนะเว้ยเรารักการทำสิ่งนี้นะเว้ยแต่ว่าแบบมันเป็นสิ่งที่รักแต่ทำร้ายเราใช่รักแล้วก็ทำร้ายไปในเวลาเดียวกันโฟกัสที่ลูกเยอะมั้งก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยสนใจตัวเองแต่ว่าบางมูดก็รู้สึกแบบทำงานได้น้อยลงแต่ว่านั่นก็คือสิ่งที่เราเลือกไงเราเลือกที่จะแบบมีลูกเราเลือกที่จะต้องแบบดูแลเขามันก็มาซึ่งการทำงานที่น้อยลงมันเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าที่จะแบบลงทุนทำสิ่งเนี้ยลงทุนคือลงทุนเรื่องเวลาให้กับลูกอะเราเลยไม่ค่อยแคร์โซเชียลมีเดียมันบิวให้ทุกคนอะแชร์ทุกอย่างตลอดเวลามีอะไรออกมาทุกคนแบบโพสต์แต่สิ่งที่แบบดีหรือว่าในแง่มุมที่เขาอยากจะโพสต์เพราะทุกคนทำคอนเทนต์ไงมันเป็นเพนพอยต์ของเราเหมือนกันเว้ยเพราะเรารู้สึกว่าทุกคนทำทุกอย่างได้ดีหมดอะเหมือนแบบเรากลายเป็นคนธรรมดามากๆในโซเชียลคนหนึ่งที่แบบเราก็เข้าใจนะว่าทำไมคนถึงแบบไม่ได้กดไลค์เหมือนเดิมอะเพราะว่าแบบตอนนี้ทุกคนถ่ายรูปสวยตอนนี้ทุกคนถ่ายวิดีโอพอเวลาที่โซเชียลมีเดียมันบังคับให้เราทุกคนต้องแบบโชว์แอคทิวิตี้ตลอดใช่แอคทิวิตี้มันก็เลยทำให้จริงๆเราอาจจะใช้ชีวิตน้อยลงจริงๆใช้ชีวิตจริงใช้ชีวิตจริงน้อยลงจริงเพราะว่ามันใช้เวลามากเลยนะการที่เขาจะตัดคลิปใช่จริงๆทริปเนี้ยอีฟอุตส่าห์ซื้อ Osmo Pocket มาเพื่อจะมาทำคอนเทนต์ YouTube นะคะแล้วแบบว่าผ่านไป2วันบอกไม่เฟิร์นเราไม่ทำละจะอยู่กับลูกเราเห็นบีนั่งถ่ายรูปแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาขยันมากเลยจังหวะของเรากับเขามันไม่เท่ากันจริงๆ energy หรือว่าสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยเราก็แค่คิดว่าเราทำในเวของเราก็ได้ถ้าเรามองบีอยู่ตลอดเวลาเราว่าเราอาจจะลืมจังหวะชีวิตของตัวเองไปนั่นแหละซึ่งเราก็มีความที่จะต้องดึงสติตัวเองบ่อยๆนะเพราะว่าเมื่อเวลาที่เราอยู่ใกล้กันอ่ะมันต่างคนต่างเหมือนกับโฟกัสมันคือการทำงานเราจะต้องแบบดึงกลับมาเพราะว่าเวลาที่เห็นบีเราก็จะเฮ้ยฉันต้องออกไปถ่ายงานเคยเป็นใช่ไหมเหมือนแบบไปทริปกับเพื่อนแล้วเพื่อนแบบขยันมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำมันสักหน่อยดีกว่าจะปล่อยให้ใจเรารู้สึกแบบนั้นไปนานมากหรือเปล่าแบบเราจะยอมรับมันหรือเปล่าว่าเราเนี่ยแหละคิดไม่ดีกล้ายอมรับกับนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองหรือเปล่าถ้าเรารับมันได้เร็วเราแบบดูตัวเองได้เร็วเราทุกอย่างมันก็จะไม่มีปัญหาเมื่อวานเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเมื่อวานเรามีปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ยก็แบบนอยกับพี่อาร์นี่ไม่ได้ถ่ายเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยพี่อาร์แบบก็ยังไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วสิก็เธอก็มีความสุขดีนี่ก็ไม่เป็นไรจริงๆดีกว่ากูก็ตื่นมากูก็ตื่นก็ปกติดี
บจะไม่รู้สึกว่าตัวเองดีกว่าบียังไงแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบเพื่อนดีกว่าเรายังไงด้วยมันเหมือนแบบมันธรรมดามากมันเลยทำให้อีฟเพิ่งรู้เว้ยว่าเขาโกรธ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนธรรมดาเกินไปอ่ะมันคือแบบสิ่งที่อีฟเคยพูดกับเราแต่นะวันนั้นอ่ะเราอ่ะไม่ได้รู้สึกหมายถึงว่าอีฟเคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนว่ารู้สึกว่าแบบฉันแม่งเป็นคนธรรมดามากๆทุกวันนี้แบบทุกคนคือเหมือนเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์กันได้หมดแล้วฉันมีความพิเศษอะไรที่คนจะต้องมาตามมีครอบครัวที่ธรรมดาเราเคยพูดประโยคใช่เป็นคนพูดประโยคนี้คนแบบแค่กินกาแฟก็มีวิดีโอแล้วอะเลี้ยงลูกก็คือมีวิดีโอมีข้อคิดมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ย แล้วอีฟก็บอกว่าแฟนเราก็เป็นคนธรรมดาลูกเราก็เป็นแบบคนธรรมดาเราก็เป็นคนธรรมดาเราไม่มีอะไรจะพรีเซนต์เลยก็เลยรู้สึกว่าแล้วจุดเด่นของเรามันจะเป็นอะไรวะเมื่อก่อนมันคือแบบดาราที่ทำ YouTube ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้แต่ทุกวันนี้แบบเรามันเป็นใครวะอะไรเงี้ยรู้สึกธรรมดาเกินไปจนแบบจนไม่ชอบตัวเองอะเราเป็นเพื่อนแต่เราพยายามที่จะแบบเราคนอื่นที่อยากจะมองเข้ามาเขาแบบอยากเห็นอะไรแล้วเราก็บอกกับบีกลับไปว่าแบบไม่ต้องแบบ create character อะไรแล้วเพราะว่านี่คือสิ่งที่เขาอาจจะแบบตามเราอยู่ก็คือความที่เราแบบเป็นเราแบบนี้ไม่ได้แบบเซตอัพไม่ได้แบบทำอะไรขนาดนั้นณจุดหนึ่งคนอาจจะโหยหาสิ่งนี้หรือเปล่าเรายังไม่รู้ความธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ธรรมดาขนาดนั้นนะเขาเข้าใจว่าเขาธรรมดาแต่มันไม่ได้ธรรมดานะเรานึกไม่ออกว่าตัวเราแบบมีอะไรที่จะพิเศษกว่าคนอื่นหรือแบบถามกันมาเลยว่าเห็นใบเฟิร์นเรารู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องไหนเนาะแล้วว่ามันอาจจะได้มิติอื่นๆนะว่าเขารู้สึกกับเราในรูปแบบไหนแล้วว่าเรื่องแบบนี้บางทีเราอาจจะมองด้วยตัวเองอาจจะไม่เคลียร์ใช่ลองบอกเรามาหน่อยมันสำคัญกับเรามากจริงๆอะเรื่องเนี้ยเพจ Above the Man เนี่ยมีใครบ้างมีหยกด้วยอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โตมาด้วยกันกับอีฟหยกนี่แบบทำมาตั้งแต่เปิดเพจเลยอยู่กันแค่2คนคือชีวิตเรามีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนนะแล้วมันก็แบบไม่ไปเฟิร์นก็หยกไปเฟิร์นหยกไปเฟิร์นหยกไปเฟิร์นที่เชฟชีวิตเราเหมือนกันหยกเชฟไปในทางที่แบบให้มั่นใจในแบบตัวเองอะอย่าให้ใครมาทำให้ตัวเองรู้สึกผิดรู้สึกแย่ให้เป็นไฟเตอร์อะอย่าไปยอมมันอะถ้ามึงยอมมันกูก็จะตีให้อะไรเงี้ยจะเป็นฝ่ายนี้แต่ใบเฟิร์นเขาจะแบบลองแบบคอมเพลมไพร์ดูไหมลองคุยแบบนี้ดูไหมคือจริงๆเรากับอีฟเป็นคนที่เหมือนจะโคตรต่างกันเลยอะแบบโคตรต่างกันเลยแต่ว่ามันมีดีเทลเล็กๆอะที่เหมือนกันมากๆอะปมในชีวิตหรือแบบความเจ็บปวดในชีวิตอะไรเงี้ยก็มีความคล้ายกันเยอะอะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นคนที่แบบ people pleaser มากๆปีใหม่ที่ผ่านมาเพิ่งคุยกับอีฟบอกว่าอีฟเรามามีดีลกันดีกว่าเรา2คนน่ะจะไม่ยอมคนแล้วถ้าเกิดว่าเรายอมคนกันน่ะจะหยอดกระปุก ทุกวันนี้หยอดกระปุกก็คือรวยแล้วเพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่ที่แบบตั้งมิชชั่นนี้มาสุดท้ายก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้แบบพอต้องหยอดกระปุกนะแต่ก็รู้สึกว่าแบบช่างแม่งบ้างก็ได้แล้วก็แบบสกิลช่างแม่งเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากเราว่าเราก็พูดมากขึ้นและยอมน้อยลงแต่มันก็ถือว่ามีโปรเกรสคำว่า beauty standard อะทุกคนอาจจะคิดว่า beauty standard แม่งทำร้ายแค่คนที่แบบหน้าตาไม่ตรงตาม beauty standard ใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วอะคนที่หน้าตาตรงตาม beauty standard อะมันก็มีความเจ็บปวดจากเรื่องนี้เหมือนกันนะเว้ยวันนึงที่มึงประสบความสำเร็จอะมึงไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยแบบฝีมือเว้ยมึงประสบความสำเร็จเพราะมึงหน้าตาดีมันเฮิร์ตเรามากเว้ยเพราะว่าแบบตั้งแต่แบบมัธยมอะเราเข้ามาในมหาลัยเราทุกคนก็แบบเฮ้ยอีฟเด็กดีนี่หว่าอะไรเงี้ยเราอยากจะสลัดคำนั้นจังเลยหรือว่าความที่แบบมันมีห้อยท้ายมาหรือว่าความที่แบบแซวว่าเน็ตไอดอลคือแบบเราไม่รู้ว่าเน็ตไอดอลณตอนนั้นมันเป็นยังไงแต่แบบเราแค่รู้สึกมันเป็นคำที่ค่อนข้างเนกาทีฟสำหรับเราเพราะว่ามันไม่ได้แซวด้วยอารมณ์ที่แบบ appreciate อะไรอย่างเงี้ยโอ้ชื่อชมแต่ว่ามันคือแบบเน็ตไอดอลอะอะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะไม่ใช้หน้าตัวเองมันก็เลยเป็นที่มาของเพจ Above the Mask ที่แบบในตอนต้นที่ไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำว่าแบบใครเป็นแอดมินอะเราต้องแบบพรูฟตัวเองตลอดเวลาว่าฉันทำมันได้โดยที่ฉันไม่ได้ใช้โอกาสมันจากแบบหน้าตาคนที่อาจจะแบบตรงตาม beauty standard มันย่อมได้โอกาสบางอย่างมากกว่านั่นแหละแต่ว่าคนมองข้ามในสิ่งที่แบบเป็นความสามารถของเขาจริงๆไปเหมือนกันใช่ซึ่งเราแบบโดนสิ่งนี้มาแทบจะทั้งชีวิตอะเราสามารถที่จะสวยแล้วก็เก่ง ประเทศไทยแม่ง appreciate คนสวยมึงถึงได้แบบมีโอกาสมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องแบบ proof ตัวเองตลอดเวลายิ่งในวงการภาพถ่ายด้วยอะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำงานหนักพ
เพราะว่าท้องร้องแต่ไม่ได้หิวนะ เราจะต้องทำงานหนักเพราะว่าแบบมันมีคนที่จะจัดเราตลอดเวลาเลยมันเคยมีคนบอกกับเราว่าเขาชอบรูปถ่ายเราเว้ยแต่เขาอะไม่รู้ว่าเป็นเรา เห็นงานแต่ไม่รู้ว่าของใคร เขาชอบงานเรา แต่วันที่เขาเห็นหน้าเราแล้วยังไม่เห็นงานเขาเกลียดหน้าเราวันที่เขารู้ว่าเราคือเจ้าของงานเนี้ยเขาบอกว่าเขาขอโทษที่เขาเคยแบบไม่ชอบหน้าเราเพราะเขาไม่รู้ว่าเราถ่ายรูปแบบนี้แล้วเราแบบเชื่อมันได้เหรอวะมันคือความ bias การเกลียดคนคนหนึ่งจากการที่แบบเห็นว่าแบบหน้าตาดีแม่งต้องแบบเป็นคนไม่ดีแน่เลยหรือว่าต้องเป็นคนที่แบบถ่ายรูปแบบฟุ้งฟิ้งแต่เราแบบถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งแล้วมันยังไงต่อไม่คิดเลยนะว่าจะถ่ายรูปแนวเนี้ยเราแบบหน้าเรามันต้องถ่ายรูปแนวไหนเราก็เลยอยากจะให้สิ่งนี้มันหมดไปไม่ว่าจะทั้งคนที่แบบตรงตาม beauty standard หรือไม่อ่ะทุกคนควรจะได้โอกาสอ่ะเราไม่ควรจะแบบ bias อ่ะซึ่งนั้นก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราเจ็บนะว่าแบบทำไมเขาเห็นหน้าเราแล้วเขาไม่ชอบเราก่อนเลยวะ beauty standard beauty ก็ไม่ได้ผิดอะไรคนชอบด่าคนหน้าตาดีแต่แบบ beauty ก็คือ beauty everyone แบบ has their own beauty อะไรเงี้ยแต่ standard เนี่ยดิจะมีทำไมมีเรื่องคุยกับอีกเยอะมากเพราะว่ารู้จักกันมา10 ปีเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเชฟชีวิตกันมาโดยตลอดแต่ว่าตอนเนี้ยเห็นสว่างๆเนี่ย3 ทุ่มแล้วปะวะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาคุยเน้นหลักๆในเรื่องแบบพาร์ทของความเป็นเพื่อนกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ละกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้เรามาคุยกับอีฟอีกอยากให้คุยเรื่องอะไรอยากแบบรู้เรื่องอะไรของเราของอีฟอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์มาไว้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นอะไรกับแต่ละหัวข้อที่เราคุยวันนี้ก็พิมพ์มาได้นะคะแล้วเดี๋ยวพวกเราทุกคนจะโตไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายพี่แอมอยู่ไหนวะ พี่ยามอยู่ไหนอะกลับมายังเอากลับมาแล้วเหรอไปทำกับข้าวกิน กินข้าวกัน